วัสดีครับคลิปนี้เราให้มาชมอีกคันหนึ่งครับเป็น D-Max 2020 เป็นชุด 12 นิ้วหลังเบาะฟังเสียงกันนะครับคันนี้นะครับคันนี้ก็เป็นชุดโปรโมชั่นอีกชุดหนึ่งครับที่ได้รับความนิยมอีกมากเหมือนกันนะครับติดตั้งกันแทบทุกวันคันนี้เป็นชุดโปรโมชั่น 39,000 บาทเท่านั้นนะครับเสียงกลางเป็นแบรนด์ Odeon สเปคเป็น 12 นิ้ว Exart นะครับก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็เข้าไปจองคิวได้เลยติดตั้งเพียงวันเดียวเท่านั้นนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้สนใจก็จับจองคิวกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ